วัสดีครับโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาไปชมนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับในรถ MG นะครับ ZS นะครับว่าเทคนิคในการติดตั้งจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็พามาชมนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับในรถ MG นะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูออกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับของเจ้าตัวประตูรถนะฮะของ MG นะครับเห็นไหมครับรวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแดมเข้าไปนะครับเพื่อลดค่าพวกไวซ์เบชันพวกนี้นะครับโดยการติดตั้งแผ่นแดมเข้าไปนะครับและเดี๋ยวเรามาดูนะครับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งแผ่นแดมนะครับเราติดตั้งแบบไหนทำไมถึงแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับรวมทั้งเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับในรถ MG ZS คันนี้นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูก่อนนะครับมาดูเทคนิคในการแดมของทางทีมงาน Overhorn Sound และราชพฤกษ์เห็นไหมครับเราได้เลือกใช้แผ่นแดมซึ่งมีคุณภาพตัวแคลิเบรตทำการแดมเห็นไหมครับจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเห็นไหมครับพอแดมปุ๊บมันจะขึ้นลายตัวบอดี้เราเห็นนะครับนะครับนั่นแสดงว่าการยึดเกาะระหว่างตัวแดมกับตัวบอดี้รถมีการยึดเกาะแล้วมาดูนะครับดูจุดยึดเป๊กต่างๆเห็นไหมฮะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการปั๊มลูกเป๊กนะฮะเวลาประกอบแผงประตูปุ๊บนะครับมันก็จะไม่เกิดการเพเยอนะครับและนอกจากนั้นนะครับทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคนะครับมาทำการนะครับสร้างโครงสร้างแผ่นแดมให้มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เราเรียกกันว่าเจ้าตัว enforcement นะครับเห็นไหมครับเราจะมาทำการนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำการ enforcement นะครับเพื่อให้โครงสร้างของเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วดูการซับเสียงเห็นไหมฮะซับเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับรวมทั้งเทคนิคเห็นไหมครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับเรายังได้พัฒนานำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นตัวบล็อกนะฮะไม่ให้เกิดการรั่วไหลของเสียงภายในแผงประตูนะครับสำหรับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนในรถ MG คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับเราได้นำเทคนิคใหม่ๆนะครับมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมรวมทั้งเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับในรถ MG คันนี้นะครับดูนะฮะเห็นไหมครับมาดูกันนะฮะดูการติดตั้งนะครับเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับของทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับติดตั้งปุ๊บเห็นไหมครับขึ้นลายตัวบอดี้เราเห็นนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างความแข็งแรงให้กับเจ้าตัวแผ่นแดมให้มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับโดยการสร้างเจ้าตัว Enforcement นะครับเพื่อทำโครงสร้างนะครับให้มันแข็งแรงกับเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับจะมีโครงร่างที่แข็งแรงขึ้นนะครับก็ดูการซับเสียงนะครับซับเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วมาดูนะครับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนของทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเราออกแบบเฉพาะรถแต่ละรุ่นนะครับเรามาดูนะครับบานที่2นะครับดูฮะนะครับดูเห็นไหมครับสวยเรียบร้อยซับเสียงเยี่ยมมากๆนะครับดูเห็นไหมครับมีการทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่นแดมให้มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับเราไปดูบานต่อไปเลยนะครับมาดูครับดูบานที่3นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับการยึดเกาะนะครับแนบหมดเห็นไหมครับยึดเกาะเห็นไหมครับไม่มีเป็นโพรงอากาศซับเสียงเยี่ยมมากๆเลยนะครับมาดูบานต่อไปนะครับบานที่4นะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับยึดเกาะได้ดีซับเสียงเยี่ยมมากๆและดูการดีไซน์ติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับติดสร้างเพื่อสร้างมิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้งานติดตั้งที่มีคุณภาพเหมือนรถ MG คันนี้นะครับก็สามารถนำรถมาให้ทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับแล้วท่านจะเห็นว่าการติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานจะแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ
ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงบิดเลนนะครับชุดหน้านะครับชุดหลังนะครับในรถ MG ZX คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลงมาทำการทดสอบฟังดูนะครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการอัปเกรดนะครับโดยการเปลี่ยนลำโพงชุดหน้าชุดหลังแล้วก็นำเทคนิคในการแดมเข้ามาแดมปุ๊บเนี่ยมันให้มิติและวิธีเสียงได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราลงไปทำการทดสอบฟังดูนะครับครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลงมาทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการทดสอบฟังนะครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงครับเดี๋ยวเรามาที่ตัวเจ้าตัว EQ นะครับของตัวฟอนต์นะฮะเห็นไหมครับตัวนี้นะครับตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรารีเซ็ตนะครับเป็นแฟลตหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับว่าการฟังนะครับถ่ายทอดรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับทั้งที่เราไม่มีการปรุงแต่งเลยนะครับฟังกันแบบแฟลตๆเลยนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังดูเลยนะครับครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับนะฮะเพียงแต่นะครับเราเลือกเจ้าตัวลำโพงนะครับที่เราจะทำการอัปเกรดนะครับให้มันแมทกับเจ้าตัวฟอนต์นะครับรวมทั้งได้เทคนิคการติดตั้งที่ดีๆโปรเห็นไหมครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับเป็นธรรมชาตินะครับการฟังนะครับได้หลากหลายแนวนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG ZX คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ดีๆมีคุณภาพนะครับก็เชิญได้ที่ Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดนะครับระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG ZX คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ